คุณรู้เลยว่านี่คือโอกาสดีมากที่คุณจะได้หาโอกาสในการร่วมงานกับไอดอลของคุณคุณจะต้องแนะนำตัวกับเขาให้ฟังคุณมีเวลาเพียงแค่30วินาทีเท่านั้นคนที่คุมบทสนทนาครับคือคนที่กล้าตั้งคำถามเพราะคนที่ตั้งคำถามคือคนที่ควบคุมบทสนทนาครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับในพาร์ทที่3ของ NLP นี่ครับเรายังอยู่ในเรื่องของ People Awaken อยู่ทุกท่านยังจำได้ไหมครับเราได้เรียนเรื่องของ Sensory Acuity การรู้เท่าทันคนแล้วเรารู้วิธีที่จะถามว่าเกิดความผิดปกติอะไรต่อพฤติกรรมเหล่านั้นทีนี้เราจะมาลงรายละเอียดมากขึ้นผมอยากจะถามคำถามแบบนี้ก่อนครับเคยไหมครับจะไปเจอคนแล้วไม่รู้จะพูดอะไรเคยไหมครับรู้สึกประหม่าเวลาต้องอยู่ท่ามกลางวงสังคมผมเคยครับไม่ใช่อะไรซึ่งสิ่งที่เราจะเรียนแล้วก็ลงมือทำในวันนี้ครับจะแก้ปัญหาเรื่องนั้นกับส่วนที่2คุณผู้ฟังคิดว่าความสัมพันธ์ที่หนักใจแล้วมีผลกับจิตใจคุณมากที่สุดถ้าผมขอทายไม่พ่อแม่ก็คนรักของคุณถูกต้องไหมครับและถ้าคุณเข้าใจบทเรียนที่2ครับความสัมพันธ์จะไม่เป็นปัญหาสำหรับคุณเลยคุณจะเข้าใจเขามากขึ้นทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนรักของคุณเรามาเริ่มเฟสที่1ครับเฟสแรกครับในศาสตร์ NLP จะมีสิ่งที่เรียกว่า elevator pitching ลองคิดภาพตามผมนะครับคุณผู้ฟังกำลังไปอยู่ในลิฟต์แล้วอยู่ดีๆก็มีไอดอลของคุณเข้ามาในลิฟต์กับคุณแล้วคุณรู้เลยว่านี่คือโอกาสดีมากที่คุณจะได้หาโอกาสในการร่วมงานกับไอดอลของคุณคุณจะต้องแนะนำตัวกับเขาให้ฟังคุณมีเวลาเพียงแค่30วินาทีเท่านั้นในการที่ลิฟต์ตัวนี้จะขึ้นไปแล้วก็เปิดประตูแล้วคุณก็จะไม่ได้เจอเขาอีกเลยถ้าคุณไม่แนะนำตัวคุณผู้ฟังคิดว่าในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเราไม่มีแบบฟอร์มการแนะนำตัวเราจะเสียเวลาใช่ไหมครับนี่แหละครับคือที่มาที่ไปของ elevator pitch ซึ่งผมแนะนำให้คุณเอาไปใช้นะครับเพราะว่าหัวข้อแต่ละส่วนมันสำคัญมากหัวข้อที่1ครับกล่าวทักทายครับสมมติถ้าคุณผู้ฟังจะกล่าวทักทายใครสักคนคุณจะพูดแบบไหนครับก็สวัสดีครับใช่ไหมครับสวัสดีครับคุณจุดๆอันนี้เรารู้อยู่แล้วเป็นบทเรียนพื้นฐานที่เราน่าจะฝึกกันมาแต่สิ่งที่อยู่ต่อไปนี้ครับคือแบบฟอร์มที่ผมอยากให้คุณลองเตรียมไว้และเวลาที่คุณต้องแนะนำตัวเองกับคนอื่นคุณจะไม่ประหม่าเลยอย่างแรกคือชื่อของคุณครับคุณชื่ออะไรอย่างที่2คืออาชีพของคุณอย่างที่3คือคุณค่าที่คุณได้สร้างขึ้นมาจากอาชีพที่คุณทำเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ด้วยนะครับกับอย่างที่4ก็คือกล่าวยินดีที่ได้เจอยินดีที่รู้จักเขาหรือเป็นเกียรติที่ได้รู้จักเขาขึ้นอยู่กับว่าคาแรคเตอร์ของคุณเหมาะแบบไหนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสวัสดีครับผมชื่อไลออนยุวศิลป์ครับปัจจุบันก็เป็นผู้ประกอบการแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับเรากำลังยกระดับสังคมด้วยความรู้และการศึกษาวันนี้เป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้เจอได้แล้วเห็นไหมครับไม่ถึง30วินาทีด้วยซ้ำและถ้าคุณผู้ฟังฝึกแบบนี้บ่อยๆครับคุณจะสบายมากเวลาต้องไปแนะนำตัวกับคนอื่นผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังลองลิสต์ออกมาครับว่าคุณจะตั้ง elevator pitch ของตัวเองอย่างไรและทีนี้ครับพอคุณแนะนำตัวอะไรเสร็จแล้วใครยังไม่ทำสต็อปคลิปนี้แล้วไปทำก่อนนะครับคนที่คุมบทสนทนาครับคือคนที่กล้าตั้งคำถามลองคิดภาพตามผมนะครับคุณผู้ฟังแนะนำตัวเองเสร็จแล้วทีนี้คำถามต่อมาก็คือแล้วเราจะชวนคุยอย่างไรดีเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับซึ่งในรูปแบบการชวนคุยครับผมอยากให้คุณดูตามตัวอักษรนี้นะครับ F O R และ M คนที่ชวนคุยเก่งคือคนที่สามารถตั้งคำถามได้ดีและคุณจะมีแนวทางการตั้งคำถามที่ดีด้วย FORM สิ่งนี้ครับเรียกกันว่า form checking ครับ F มาจากคำว่า family หรือที่มาที่ไปของคุณเป็นอย่างไรตัว O ก็คือ occupation อาชีพของคุณตัว R ก็คือ routine
กิจวัตรสำคัญของคุณมีอะไรบ้างและตัว M ครับก็คือ motivation คุณมีเป้าหมายอะไรแรงจูงใจที่คุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้คืออะไรเรามาเริ่มที่ตัว F ครับสมมติว่าผมจะถามประมาณว่าชวนคุยเพื่อที่จะ connect ซึ่งกันและกันผมก็อาจจะถามครับเป็นอย่างไรมายังไงประมาณนี้ครับก็คือชีวิตส่วนตัวที่เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของเขาอาจจะไม่ใช่เรื่องของครอบครัวโดยตรงนะครับเราคงไม่อยากจะไปรู้เรื่องของครอบครัวเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแต่มันเป็นภูมิหลังของเขาความเป็นมานั่นเองตัว O ก็คือ occupation ครับอาชีพแน่นอนว่าบางวัฒนธรรมบางพื้นที่การถามอาชีพอาจจะเป็นอะไรที่ลุกเกินไปหน่อยอันนี้แล้วแต่บริบทครับแต่คุณสามารถถามได้แบบนี้ครับช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างคือตัว O งานอดิเรกก็รวมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับตัว R ก็คือ routine กิจวัตรช่วงนี้คุณให้ความสำคัญกับกิจวัตรอะไรบ้างเหรอครับคุณดูแลตัวเองอย่างไรช่วงนี้คุณชอบกินอะไรบ้างครับคุณมาที่นี่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วถ้าคุณผู้ฟังถามผมครับว่าผมมีกิจวัตรการดูแลตัวเองอย่างไรผมก็อาจจะบอกว่าผมออกกำลังกายผมควบคุมอาหารและผมก็ดูแลสมองครับด้วยโฟอาร์ตครับขอบคุณที่เราได้มาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ด้วยกันนะครับซึ่งผมกินจริงๆนะครับในการบำรุงสมองคุณอาจจะเห็นว่าผมพูดคล่องผมสรุปเนื้อหามาดีมันก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ใช้สมองค่อนข้างหนักครับเลยต้องมีการบำรุงสามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับและตัว M ก็คือ motivation แรงจูงใจครับช่วงนี้คุณมีแรงจูงใจอย่างไรแต่ผมขออนุญาตแนะนำแบบนี้แล้วกันครับอันนี้เป็นเพียงแค่รูปแบบการถามคำถามแบบ FORM แต่เมื่อถึงสถานการณ์จริงผมอาจจะแนะนำแบบนี้ครับพยายามตั้งคำถามหากคุณต้องการที่จะกระชับความสัมพันธ์กับใครเพราะคนที่ตั้งคำถามคือคนที่ควบคุมบทสนทนาครับคนที่ตั้งคำถามคือคนที่คุมบทสนทนาถ้าคุณเตรียมคำถามไปดีคุณก็จะได้มิตรภาพที่ดีกลับมาด้วยนั่นเองครับและถ้าคุณกล้าแนะนำตัวคุณก็จะไม่ค่อยประหม่าแล้วหากจะต้องเข้าหาใครนี่ก็คือส่วนแรกครับของ elevator pitching แล้วก็ form checking นะครับและทีนี้เราจะมาส่วนต่อไปครับเรื่องของภาษารักครับคุณเชื่อไหมครับเรามาดูคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองของเราหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจเราอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยครับเราไม่รู้ว่าวิธีที่เขาส่งมอบความรักให้เราคืออะไรแล้วถ้าสมมติคุณผู้ฟังมีคนรักมีแฟนมีสามีหรือมีภรรยาหรือมีลูกหลายครั้งที่เรากับเขาไม่เข้าใจกันสาเหตุหลักๆอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เห็นว่าการแสดงความรักของเขาคืออะไรและบางทีนะครับเวลาที่คุณอยากจะทำอะไรดีๆให้อีกฝ่ายและอีกฝ่ายไม่ค่อยชื่นชมไม่ค่อยยินดีอาจจะไม่ใช่ว่าเขาไม่ยินดีครับแต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่คือหนึ่งในภาษารักของคุณน่าสนใจไหมครับเรื่องนี้ผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะครับจะไม่ใช่แค่เรื่องความรักครับแต่เป็นเรื่องทุกความสัมพันธ์ที่สำคัญในชีวิตของคุณเลยภาษารักของมนุษย์มีอยู่5แบบครับแบบที่1คือการใช้คำพูดวันนี้คุณดูดีมากเลยวันนี้คุณน่ารักมากเลยนะครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมเล่าให้ผมฟังหน่อยสิผมอาจจะเป็น1คนที่ใช้ word affirmation นะครับบางทีนะครับคนใกล้ชิดของคุณที่เขาถามไถ่คุณบ่อยๆที่เขาถามคุณว่ากินข้าวหรือยังเป็นยังไงบ้างไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่เขาอาจกำลังแสดงความรักให้คุณอยู่นะครับทีนี้ภาษาตัวที่2ครับ quality time การใช้เวลาร่วมกันหากผมเป็นคนที่มีภาษารักเป็น quality time อย่างแรกเลยคือไม่ว่าผมจะยุ่งขนาดไหนผมจะเซตตารางไว้อย่างดีว่าผมจะใช้เวลาเนี้ยอยู่กับคุณและผมจะรู้สึกดีมากๆหากเราได้อยู่ร่วมกันเราได้เดินเล่นกันเพราะภาษารักของผมคือ quality time นั่นเองครับและทีนี้ครับคุณผู้ฟังลองดูคนใกล้ชิดของคุณบางคนอาจจะไม่ได้พูดจาหวานหูคุณสักเท่าไหร่แต่เขามักจะหาเวลามาใช้กับคุณเขามักจะอยากอยู่กับคุณเนี่ยแบบเป็นส่วนตัวจังเลยบางครั้งเขาอยากจะกินข้าวกับคุณและเขาจะรู้สึกดีมากๆหากคุณมีเวลาให้เขาเนี่ยทุกสัปดาห์กินข้าวกับเขาเพราะภาษารักของเขาก็คือ quality time ทีนี้ตัวที่3ครับ gift
give and receiving gifts คุณเคยเห็นคนที่เวลาจะนึกถึงใครก็มักจะซื้อของไปให้เอาของขวัญไปให้อาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆแต่ทุกครั้งเวลาที่เขามาหาคุณเขาจะมีของมาให้เสมอและบางครั้งถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะเอาของนั้นไปใช้อะไรสิ่งสำคัญคือเขาอาจจะไม่ได้สนใจหรอกครับว่าของที่เขาให้เนี่ยคุณอยากได้หรือเปล่าแต่เขาแค่รู้สึกว่าการให้อะไรคุณที่เป็นของขวัญมันคือภาษารักของเขาบางทีนะครับผมว่าคุณแม่ของผมอาจจะเป็นบ่อยคุณแม่ของผมท่านชอบซื้ออะไรมาให้เยอะเพราะภาษารักของท่านก็มีส่วนของ gift และถ้าผมเข้าใจตรงนี้ผมก็จะรู้ครับทุกๆครั้งเวลาที่ท่านซื้ออะไรมาให้ท่านกำลังแสดงความรักให้ผมอยู่แล้วมันจะชุ่มชื่นหัวใจมากเลยแต่ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะไม่ได้เห็นว่าการให้ของขวัญจากท่านมันสำคัญอะไรเห็นไหมครับเรื่องความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเลยทีนี้ตัวที่4ครับก็คือ act of service การบริการครับคุณเคยเจอคนใกล้ตัวที่เวลาเขาจะทำอะไรให้คุณเนี่ยเขามักจะช่วยเหลือคุณถ้าเขาเป็นคู่รักคุณเขาก็จะชอบล้างจานให้คุณเขาชอบกวาดบ้านถูบ้านให้คุณคุณแม่ผมอีกแล้วครับอันนี้มันคือ act of service ครับหนึ่งในภาษารักของมนุษย์อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการทำอะไรบางอย่างให้บางครั้งเขาอาจจะเก็บผ้าให้คุณเขารีดผ้าให้คุณเขาพาสุนัขไปเดินเล่นให้คุณกวาดบ้านถูบ้านให้คุณอันนี้ก็คือภาษารักตัวที่4แท้ทั้งสิ้นครับ act of service ทีนี้ตัวที่5ครับ physical touch อันนี้คืออีกภาษารักหนึ่งที่ผมว่ามันจะค่อนข้างชัดเจนในตัวมันเองก็คือบางครั้งเขาอาจจะลูบหัวคุณเขาจะจับมือคุณแล้วเขารู้สึกว่าเวลาที่คุณเนี่ยไปสัมผัสตัวเขาไปจับมือเขาจะรู้สึกดีกับมันมากๆเลยเพราะภาษารักของเขาก็คือ physical touch นั่นเองทีนี้คำถามครับผมอยากให้คุณลองคอมเมนต์หน่อยว่าคุณว่าภาษารักของคุณที่คุณมักจะใช้กับคนอื่นคืออะไรเพราะบางทีเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจตัวเองถูกต้องไหมครับลองสังเกตภาษารักของตัวเองหน่อยครับเราสามารถมีมากได้มากกว่า1ครับเพียงแค่ว่ามันจะมีบางตัวครับที่เราชอบใช้มากเลยเพราะมันคือภาษาของเราลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าภาษารักของคุณคืออะไรและอย่างที่2ผมอยากให้คุณลองสังเกตคนใกล้ตัวของคุณโดยเฉพาะคนใกล้ชิดมากๆนะครับที่เขามักจะทำอะไรให้คุณรู้สึกดีกับเขาไม่พ่อแม่ก็แฟนคุณนั่นเองลองสังเกตดูหน่อยครับเขาแสดงภาษารักอะไรกับคุณและถ้าคุณรู้สิ่งนี้ครับความสัมพันธ์ของคุณจะไม่เหมือนเดิมเลยมันจะดีขึ้นมากๆครับเรื่องความสัมพันธ์เป็นเรื่องละเอียดอ่อนถูกต้องไหมครับนี่แหละครับก็คือ people awaken และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียนกันใน NLP Part ที่4นี่ครับดังนั้นพอถึงตรงนี้ครับเราก็จบเซสชันแล้วผมเลยขออนุญาตแนะนำแบบนี้ได้ไหมครับสุดท้ายแล้วทั้งหมดที่เราเรียนมันคือทฤษฎีแต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะลงมือทำอยากจะปฏิบัติจริงอยากจะได้คอมมูนิตี้การพัฒนาตัวเองจริงๆผมคงบอกได้ว่าทฤษฎีอาจจะไม่สามารถให้สิ่งนั้นได้แต่อาจจะต้องไปลงมือปฏิบัติจริงๆซึ่งงานสัมมนาที่เราแนะนำครับก็เป็นของทาง Life Editor ซึ่งเราร่วมงานกันอยู่นะครับคุณผู้ฟังสามารถดูรายละเอียดคอร์สเรียน NLP ครับ Practitioner เราเรียน7วันซึ่งผมก็มีโอกาสได้เรียนก่อนหน้านี้คุณผู้ฟังสามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับตัวเราเองพวกเราเองก็ได้ส่วนของค่าคอมมิชชั่นด้วยและเราก็จะใช้ส่วนนี้แหละครับมาพัฒนาองค์กร The Library ในการส่งต่อความรู้ทฤษฎีหลักการเพื่อที่คุณพัฒนาตัวเองเพราะสุดท้ายการเรียนรู้จะทำให้เราเป็นอิสระถูกต้องไหมครับและในวันนี้เป็นเกียรติมากครับที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยูวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับ